ตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าเล็กครับชิปแบรนด์ครับของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบครับจุดติดสมบูรณ์แล้วครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งลมเดินเสมอครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับโอ้เดี๋ยวนี่ครับพ่นไฟใช้งานได้ปกติครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับนี่ครับเปลี่ยนเหล็กส่งเข็มขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจน